ต้องเดินไปทางซ้ายใช่ไหมอ๋อ นี่เขามีแบบจิตรกรรมฝาผนังข้างซ้ายด้วยติดตัวด้วยแล้วกันเนาะใช่สวยมากค่ะสวยอ่ะ ดีเนาะมาแบบตอนไม่มีนักท่องเที่ยวอย่างเงี้ยขอถ่ายติดตัวไปด้วยใช่ไหมติดเป็นธรรมชาติขอแบบแทนดูอยากเดี๋ยวเราเดินวนสักรอบหนึ่งก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยเก็บรายละเอียด
ผมแบบอ่อน อืม ๆน้ำเนาะ อ๋อตรงนี้มันก็เป็นโอ้ตรงนี้ไม่ค่อยมีอะไรมาก จะเป็นแบบว่าโอ้สุดยอดแห่งความร้อนอืมอันนี้เขาเรียกอะไรอุโบสถหรืออะไรที่สวยนะเจดีย์ สวยมาก คือทุกที่จะแบบละเอียด อืม เพราะว่างานที่สำคัญคืออยู่ข้างหน้า อันนี้เราอ้อมมา อื นะก็เนี่ย มข้างหลังมันก็แบบ ก็ ส คือง บ เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนาะ อืม แต่ถ้าเกิดจะต้องข้างหน้า ใช่ เดี๋ยววันนี้มีอะไรไหมถ้าไม่มีอะไรกูจะสต็อปหรอไม่มีอะไรหรอกอ๋อนี่เราเดินกลับมาที่เดิมนะ อันนี้คือทางออกทางนี้ทั้งหมด อ๋อโอเค เป็นมาหกอันนี้คือไปต่อที่ หอมมากเบื่อลงเองสังเกตเวลาคนมอง อันนี้ก็วังนะ เห็นเลยว่าน้ำไม่ได้ส่องหน้าเลยมึงเดี๋ยวกูทิ้งก่อนละกันมึงเดินไปก่อน ได้ได้
ก็ออกประตูนี้ก็ได้